สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพทมาแนะนำไอเทมลับสุดเด็ดเลยนะคะ มันก็คือกุ้งทอดเทมปุระนั่นเอง อันนี้ที่บ้านสั่งมาเลี้ยงรวมญาตินะคะ สั่งมาทั้งหมด100ตัวค่ะ ซึ่งราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะ อันเนี้ย100ตัวราคา 1,800 บาทเท่านั้นค่ะก็คือตกตัวละ18 บาทเองเขามีขายแบบปริมาณน้อยกว่านี้ด้วยนะถ้าใครไม่ได้อยากจะสั่งแบบ100ตัวเหมือนแพทนะคะก็สามารถสั่งแบบ5ตัว15ตัว50ตัวได้นะคะเขาก็มีขายเหมือนกันแพทจะแปะพิกัดร้านให้ในแคปชั่นนะคะลองไปตามกันดูนะอร่อยจริงคุ้มค่ะส่วนอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะเป็นน้ำลำไยอากูต้มมาให้กินอร่อยมาก